สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะแม่บ้านไทยในต่างแดนยูเคจ้ะวันนี้สิเฮ็ดอาหารแรงนะคะสิเฮ็ดน้ำตกหมู แต่ว่าอย่างก่อนอื่นนะคะมาเบิ่งก่อนอันนี้เนื้อหมูนะคะแต่ว่ามักใส่ซอสหอยนะคะมันจะได้นุ่มๆแล้วก็กำลังสิเฮ็ดไข่เค็มว่าสั่นต้มเรียบร้อยแล้วละค่ะนี่น้ำเกลือไข่เค็มนะคะแต่ว่าเอาไข่ไก่กับแซ่บเพื่อกันค่ะอยู่นี่ไข่เป็ดมันหายากคล้ายๆว่ายังฝรั่งบ่ค่อยมากินไข่เป็ดนะแบบมีไข่ไก่กับแซ่บเพื่อกันค่ะแซ่บเพื่อกันอันนี้เฮ็ดไข่เค็มก่อนนะคะก่อนสิเฮ็ดก่อนสิเฮ็ดอาหารเย็นแต่หลายหน่วยเติบอยู่อันนี้เอาถุงน้ำใส่ทั้งทึ่งนะคะให้มันไข่เฮาบ่ลอยนะคะมันเย็นแล้วนะคะกะเทลงไปย่านน้ำมันนี่เดี๋ยวเกิดว่าน้ำมันพอมาเบิ่งกันดีนะคะสิดองไว้ประมาณจักเดือนนึงเดี๋ยวเทน้ำใส่ลงไปก่อนสั่นกันว่าปิดฝาเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะต่อไปนี้ก็ลงมือทำอาหารเย็นค่ะก่อนอื่นนะคะเขาก็จะอบเนื้อก่อนอบเนื้อหมูเฮานะคะอย่างใส่อบใส่ที่ห้องมาร์กไว้นะคะมันสินุ่มแล้วก็สิเป็นนัวๆพอดีก็ให้ลูกกินน้ำละค่ะเพราะว่าเห็ดก่อยให้เจ้าของกับสามีลูกก็กินเนื้อหมูอบนี่ละค่ะใส่อบไฟอ่อนๆมักไว้มันเป็นนิ่มนะคะมันนิ่มใส่ไว้แล้วก็มาเดี๋ยวนะคะมาดูเนื้ออันนี้ยังไหมนะคะเดี๋ยวไปเข้าเตาอบจ้ะเอามาหั่นผักขาอบหมูเฮานะคะอันนี้ใบมะกรูดถ้าเป็นอย่างคือบ่ย่างก็ได้ค่ะแต่ว่าบ่มีเวลาย่างซื้อเพราะว่าเห็นหลายอย่างหนึ่งก็แรงถึงไปเพราะว่าอาบน้ำให้ลูกไม่ได้ว่าอาบดอกเปิดบ้านให้เขาลงไปอาบสินะนั่นคือต้องถึงไปเช็คเขาไปเช็คโซฟี่เพราะว่าเขาเล่นกันบ่ไปเบิ่งกันเล่นเพราะเห็นหลายอย่างพร้อมกันอบเอาก็เลยสบายบ่ต้องมานางเฝ้าย่างสินะย่างมันก็คือกันนี่แหละแต่ว่ามันควันก็เลยอบดีกว่ากระหั่นว่าหั่นกระหั่นใบมะกรูดนะคะนี่กระหั่นต้นหอมหั่นผักเข้าค่ะเขาถานี่ผักล้างนะครับมันไม่เลยมีน้ำหลายเพราะว่าเอาแช่น้ำไว้ล้างแช่น้ำพักทุกอย่างแช่น้ำไว้ค่ะแช่น้ำล้างไว้ลูกแสบตาแผ่ต้นหอมแผ่หัวหอมอันนี้ใบแสบตาใบโคเรียแอนเดอร์ใบผักชีนะคะผักชีเฮาแล้วก็มีหอมนี่พร้อมนะคะหอมแดงหั่นเป็นสีสันน่ะค่ะใส่เป็นสีสันน้ำสวยงามกินพร้อมล่ะหั่นฝอยเป็นคนแผ่ต้นหอมหัวหอมอุดตายข้าจะหลับตาบาดมืออยู่แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันต่อนะคะโอ้แสบตาลืมนะคะกล้วยห่อใส่แค่รอดน้ำหั่นฝอยแค่รอดมันกรอบหั่นฝอยนะคะเดี๋ยวหั่นเครื่องน้ำใส่เข้าไปมันกรอบนะคะกรอบดีแซ่บ
นนี้เป็นผักสดบ่ต้องลวกนะคะกินสดๆเลยแต่ว่าหั่นบางๆมันค่อยเข้าพริกเข้าเกลือไปจักหน่อยกันผู้ใดจะกินกั๊กก็ได้ค่ะกรอบดีกันแค่รอดถาเนื้อเฮานะคะเนื้อหมูเฮาก็อบเรียบร้อยแล้วนะคะร้อนๆอยู่เลยเราก็จะทำการหั่นเนื้อหมูนะคะหั่นเนื้อหมูจะเอาท่านใดดีล่ะแต่สีหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะมันก็สิเขาแจวเขาอันนี้บ่มักตอนใหญ่บ่มักตอนหนานะคะมักตอนบางๆเดี๋ยวพอจะมาเบิ่งวิธีการปรุงนะคะเฮาก็หั่นจังซี่นะคะอันนี้เนื้อหมูเฮาหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนี้ก็เป็นวิธีการปรุงนะคะอันนี้แบ่งเรียบร้อยแล้วให้ลูกใส่ผงชูรสจักหน่อยข้าวคั่วพริกป่นอันนี้ใส่หลายนะคะสิใส่จักหน่อยสักวันอันบ่เผ็ดก็สิปรุงเพิ่มสินะเพราะว่าอย่างมันเผ็ดโปรดทัวแฟนสิกินน้ำ ตายมันตายสิเด็ดแล้วใส่2 ช้อนโปะลองเบิ่งก่อนมะนาวเลมอนก็ดีซื้อมาหลายใส่สองเอียง 2 ชิ้นมือบาดนิ้วโป้บาดคางไส้ยิ่งถนัดคางไส้อีกโอ้มาเล็ดหล่นสิใส่ถุงมือนะคะโอ้ไม่ใช่ใส่ถุงขย่ำพอสิเข้าน้ำเขาเนี่ยเข้าพริกเข้าเกลือโอ้ยถุงสอดถุงแตกแห้งนิ้วโป้บาดแสบพลาสติกบาดมือชิมสิมันบ่เผ็ดน้อยเผ็ดหลายกับยานแฟนกินน้ำบ่ได้แทนตั้งก้นจมค่ะ บ่ค่อยสมปันไดยานในมันตกนะคะมือเฮ็ดจังสิไว้อยู่แต่ว่านิ้วโป้พันบาทนิ้วโป้ข้างซ้ายบาทสิแสบน้ำปลาอีก รู้สึกว่าบ่นัวบ่เผ็ดบ่สม เดี๋ยวถุงอีกก่อนนะคะถุงมือถุงอันนี้ก่อนใส่อีกก่อนเอาใส่ข้างขวาดีกว่ากระบดถนัดนี่ล่ะมันก็เลยบนนี่อ๋อลืมนี่มัชรูมนะคะลวกมัชรูมลวกเห็ดใส่น้ำชิมต่อนะคะชิมต่อนิ้วโป้บาด นิ้วโป้งนวดแล้วอร่อยค่ะอร่อย
ก็ใส่ผักลงไปแต่ว่าบ่ผสมมากออกขมๆเล็กน้อยก็แล้วไม่กัดลุนอันนี้แหละที่ว่าเลมอนบ่ค่อยนี่แต่ว่ามันถูกนะคะเลมอนมันราคาถูกอ้าวผักนะคะที่หั่นไว้นะคะเอาลงไปก็ต้องขยำแห้งนะคะบานพวกพักไปเขาก็เป็นซี่เป็นส่งขืนพักเขาค่อยสิบดซ้ำพักเขาค่อยสิบมุนนึงสินะค่อยสิแสบแค่รสก็เป็นสีสันนะคะเรียบร้อยมาดูหน้าตาชัดๆนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะก้อยหมูย่างเฮานะคะหมูอบเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะอันนี้ของแมทธิวกับโซฟี่นะคะเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะอันเนื้อหมูตั้งบนว่าบันไดก็เลยใส่ซีอิ๊วลงไปซีอิ๊วขาวลงไปน้อยนึงกินกับผักกับข้าวเหนียวอันนี้ของคุณพ่อบ้านนะคะแบ่งใส่จานเลยกินไผ่กินมั่นแล้วก็กับข้าวเหนียวใส่กล่องหน่อยกล่องน้อยๆนะคะนี่กล่องน้อยๆกินโบเบิร์ดเอาค่ะเรากินโบเบิร์ดเอาข้าวเหนียวแต่ว่าปล่อยเราจะกินเบิร์ดอยู่อันนี้ของแม่บ้านนะคะมีพิเศษคือมีพริกโดดพร้อมแต่ว่าพักต่างหากนะคะพักต่างหากเอาเนื้อใส่จานนะซื้อเดี๋ยวไปกินกันนะคะกินข้าวแรกน้ำกันค่ะก้อยหมูกับข้าวเหนียวนะคะ